สร้างฝันเพราะเธอคือแสงตะวันที่ทำให้ทุกคืนมืดมัวเปลี่ยนเป็นเช้าแห่งความหวังทุกวันในกรุงเทพเมืองแห่งความวุ่นวายที่เต็มไปด้วยโอกาสและการแข่งขันอนงหญิงสาววัย 28 ปีผู้เติบโตจากครอบครัวชนบทที่เผชิญปัญหาหนี้สินเธอมีเป้าหมายชัดเจนสร้างสตาร์ทอัพที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางการเงินหรือฟินเทคเพื่อช่วยผู้คนหลีกเลี่ยงหนี้สินและสร้างอนาคตทางการเงินที่มั่นคงเธอไม่ได้มีแค่ความมุ่งมั่นแต่ยังมีวิสัยทัศน์ที่จะเปลี่ยนแปลงระบบการเงินของคนทั่วไปในงานสัมมนาด้านฟินเทคที่จัดขึ้นในโรงแรมหรูอนงกำลังพยายามหาพันธมิตรทางธุรกิจเธอถือแฟ้มเอกสารและโน้ตบุ๊กที่เต็มไปด้วยไอเดียแอปพลิเคชันที่เธอคิดค้นแต่เธอไม่มั่นใจในตัวเองเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เธอต้องเสนอแนวคิดให้กับผู้เชี่ยวชาญระดับสูงในขณะเดียวกันเกษราหรือเกตนักวิเคราะห์การลงทุนวัย 30 ปีที่มีชื่อเสียงในวงการว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยลังเลในยามที่ต้องตัดสินใจเธอเป็นลูกสาวคนเดียวของนักธุรกิจใหญ่ที่เลือกเส้นทางของตัวเองโดยไม่พึ่งพาความสำเร็จของครอบครัวเกตเข้ามาในงานสัมมนาด้วยจุดประสงค์เดียวมองหาโปรเจกต์ที่น่าลงทุนเพื่อเพิ่มผลกำไรให้กับบริษัทของเธอการพบกันครั้งแรกของทั้งสองเกิดขึ้นในจังหวะที่เกตกำลังเดินออกจากเวทีหลังการบรรยายอนงที่ตั้งใจจะยื่นนามบัตรกลับเดินชนเกตจนเอกสารในมือหล่นลงพื้นทั้งสองก้มลงเก็บเอกสารพร้อมกันและสายตาที่สบกันนั้นเหมือนจะหยุดเวลาไว้ชั่วขณะขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจอนงพูดด้วยน้ำเสียงประหม่าไม่เป็นไรค่ะเอกสารสำคัญหรือเปล่าเกตถามพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนหลังจากเหตุการณ์นั้นอนงรวบรวมความกล้าและเริ่มต้นการสนทนาเกี่ยวกับแนวคิดแอปพลิเคชันของเธอซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากชีวิตของจอห์นดีร็อกกี้เฟลเลอร์เธอเล่าถึงแอปที่ช่วยให้ผู้คนเรียนรู้วิธีจัดการการเงินตั้งแต่การออมการลงทุนไปจนถึงการปลดหนี้คุณเคยได้ยินเรื่องราวของจอห์นดีร็อกกี้เฟลเลอร์ไหมคะอนงเริ่มต้นบทสนทนาด้วยความหวังแน่นอนค่ะเขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่ฉันชื่นชมโดยเฉพาะวิธีการสร้างความมั่งคั่งจากศูนย์และการควบคุมความเสี่ยงเกตตอบด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความสนใจอย่างแท้จริงทั้งสองพูดคุยกันอย่างลื่นไหลเกตเห็นถึงความตั้งใจจริงของอนงและเริ่มสนใจแนวคิดของแอปพลิเคชันนี้มากขึ้นนี่คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่การเป็นพันธมิตรทางธุรกิจแต่ยังนำพาพวกเธอเข้าสู่การเดินทางที่เต็มไปด้วยบทเรียนชีวิตและความรักหลังจากการพูดคุยในงานสัมมนาอนงและเกตเริ่มพบปะกันบ่อยขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับธุรกิจทั้งสองตัดสินใจร่วมมือกันพัฒนาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าบันไดเศรษฐีซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยผู้ใช้งานสร้างเป้าหมายทางการเงินพร้อมคำแนะนำที่ปรับตามพฤติกรรมการใช้จ่ายและการออมของแต่ละบุคคลแอปบันไดเศรษฐีไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือในการบันทึกรายรับรายจ่ายแต่ยังเป็นโค้ชทางการเงินส่วนตัวที่เรียนรู้และปรับตัวตามพฤติกรรมของผู้ใช้โดยนำเสนอเคล็ดลับการลงทุนระยะยาวการกระจายความเสี่ยงและการสร้างรายได้แบบยั่งยืนทั้งหมดนี้ได้แรงบันดาลใจจากแนวคิดของจอห์นดีร็อกกี้เฟลเลอร์เกี่ยวกับการบริหารทรัพย์สินและการลงทุนอย่างชาญฉลาดเกตใช้ความเชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์การลงทุนช่วยออกแบบโมเดลการเงินในแอป
และดึงดูดนักลงทุนที่สนใจสนับสนุนโปรเจกต์ขณะที่อนงนำทักษะด้านเทคโนโลยีและการออกแบบมาสร้างประสบการณ์การใช้งานที่ใช้งานง่ายและดึงดูดใจผู้ใช้ทั้งสองต้องเผชิญอุปสรรคมากมายเช่นการหาทุนเริ่มต้นที่เพียงพอการแข่งขันในตลาดฟินเทคที่ดุเดือดและความท้าทายในการทำให้ผู้คนเชื่อมั่นในแอปใหม่ของพวกเธอแต่ทุกครั้งที่เจอปัญหาพวกเธอกลับพบว่าการพูดคุยและกำลังใจจากอีกฝ่ายช่วยให้พวกเธอผ่านพ้นไปได้เราไม่ได้สร้างแอปแค่เพื่อทำเงินแต่เรากำลังสร้างทางเลือกใหม่สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอนงพูดอย่างมุ่งมั่นในคืนหนึ่งขณะที่พวกเธอทำงานจนดึกและเราจะทำให้คนเห็นว่าเป้าหมายทางการเงินไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเกตตอบพร้อมรอยยิ้มที่แสดงถึงความมั่นใจความร่วมมือครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้แอปบันไดเศรษฐีค่อยๆก้าวเข้าสู่ตลาดฟินเทคแต่ยังทำให้ทั้งสองเริ่มมองเห็นความฝันและอนาคตที่พวกเธอจะสร้างร่วมกันได้เมื่อแอปพลิเคชันบันไดเศรษฐีเริ่มได้รับความนิยมในหมู่คนรุ่นใหม่ทั้งอนงและเกตต่างรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่พวกเธอสร้างขึ้นแต่ความสัมพันธ์ของพวกเธอไม่ได้หยุดอยู่แค่ความร่วมมือทางธุรกิจมันเริ่มเปลี่ยนเป็นบางสิ่งที่ลึกซึ้งและอ่อนโยนกว่าเดิมเกตที่เคยเป็นคนมุ่งมั่นเรื่องงานเคร่งขรึมเริ่มเปิดใจให้กับอนงและเริ่มมองโลกในมุมที่สดใสขึ้นค่ำคืนหนึ่งหลังจากงานนำเสนอที่สำเร็จลุล่วงทั้งสองนั่งพักอยู่ในมุมสงบของร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าของร้านจำพวกเธอได้และนำของหวานมาเสิร์ฟโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอนงหัวเราะเบาๆแล้วกล่าวขอบคุณเกตคุณรู้ไหมบางทีฉันก็ยังไม่อยากเชื่อเลยว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อนงเอ่ยพลางมองไปยังแม่น้ำที่สะท้อนแสงไฟคุณควรเชื่อค่ะเพราะนี่เป็นผลลัพธ์จากความตั้งใจของคุณฉันแค่ช่วยเติมเต็มในส่วนที่คุณขาดเกตตอบด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนทั้งสองเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของบันไดเศรษฐีและเป้าหมายในระยะยาวอนงเล่าถึงความฝันที่จะใช้แพลตฟอร์มนี้ช่วยเหลือผู้คนที่อยู่ในชนบทให้พวกเขาได้เข้าถึงความรู้ด้านการเงินและเครื่องมือที่พวกเขาไม่เคยมีโอกาสใช้คุณทำให้ฉันรู้สึกว่าโลกนี้ยังมีความหวังอยู่มากนะคะเกตพูดขึ้นอย่างไม่ทันคิดสายตาของเธอจ้องไปที่อนงราวกับอยากให้เวลาในค่ำคืนนี้หยุดลงอนงหัวเราะเบาๆแต่ดวงตาของเธอมีแววซึ้งใจฉันไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะแค่พยายามทำสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดเท่านั้นเธอหยุดครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนกว่าเดิมแต่ที่ฉันมั่นใจที่สุดคือการที่มีคุณอยู่ข้างๆฉันค่ะเกตยิ้มกว้างก่อนจะจับมืออนงไว้เบาๆฉันสัญญานะคะไม่ว่าจะในธุรกิจหรือชีวิตจริงฉันจะอยู่ข้างคุณเสมอแสงไฟจากเรือที่แล่นผ่านไปทำให้บรรยากาศในค่ำคืนนั้นดูอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหมายความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากการทำงานร่วมกันกำลังเติบโตเป็นบางสิ่งที่พวกเธอเองก็คาดไม่ถึงและในหัวใจของพวกเธอต่างรู้สึกได้ว่าพวกเธอจะไม่มีวันเดินเพียงลำพังอีกต่อไปความสำเร็จของบันไดเศรษฐีเริ่มนำมาซึ่งความท้าทายใหม่คู่แข่งจากบริษัทฟินเทคชื่อดังเปิดตัวแอปพลิเคชันที่คล้ายกันในเวลาใกล้เคียงกันสร้างความกังวลให้กับทีมงานอนงและเกตจึงตัดสินใจจัดประชุมด่วนเพื่อกำหนดกลยุทธ์ใหม่พวกเธอใช้เวลาหลายชั่วโมงในห้องประชุมขีดเขียนแผนงานและวิเคราะห์ทุกความเป็นไปได้หลังจากประชุมเสร็จในช่วงดึกเกตถอนหายใจยาวแล้วเอนตัวพิงพนักเก้าอี้อนงเดินถือถ้วยกาแฟมาวางตรงหน้าเกตพร้อมรอยยิ้มพักบ้างเถอะค่ะคุณเกตไม่อย่างนั้นสมองจะระเบิดเอาหน้าอนงแซวพร้อมยื่นถ้วยกาแฟให้อีกฝ่ายเกตยิ้มบางๆรับถ้วยมาและจิบเบาๆคุณนี่ชอบดูแลฉันเกินไปหรือเปล่าคะเธอเอ่ยล้อพลางจ้องตาอนงที่นั่งลงตรงข้าม
อนงหัวเราะไม่หรอกค่ะ แต่ถ้าคุณล้มเพราะทำงานหนักเกินไป ใครจะช่วยฉันคิดแผนต่อได้ล่ะ เกดหัวเราะเบาๆ คุณนี่ใช้เหตุผลน่ารักแปลกๆนะเธอหยุดพูดครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่จริงจังขึ้นขอบคุณนะคะที่อยู่ด้วยกันตอนนี้ ฉันไม่คิดว่าจะมีใครอดทนกับฉันได้เท่าคุณอนงยิ้มกว้างพลางเท้าคางมองเกดด้วยสายตาขี้เล่น เพราะฉันเป็นคนพิเศษของคุณไงคะ เกดหลุดหัวเราะแล้วสายหน้า พูดแบบนี้ฉันต้องเขินจริงๆแล้วนะคะเธอก้มหน้าลงเล็กน้อย แต่รอยยิ้มยังไม่หายไปจากใบหน้า ทั้งสองคนใช้เวลาพูดคุยกันจนดึกดื่นความกังวลเรื่องคู่แข่งค่อยๆเบาลงเมื่อพวกเธอมีอีกฝ่ายคอยให้กำลังใจเกดมองอนงด้วยความรู้สึกที่ยิ่งแน่ใจว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แค่คู่ธุรกิจแต่เป็นคนที่เธออยากมีอยู่เคียงข้างตลอดไปหลังการเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ในบันไดเศรษฐีทีมงานต่างคาดหวังว่าจะได้รับเสียงตอบรับที่ดีแต่กลับพบกับคำวิจารณ์มากมายผู้ใช้งานหลายคนไม่เข้าใจถึงประโยชน์ของฟีเจอร์ใหม่และตั้งคำถามถึงความซับซ้อนในการใช้งานทีมงานที่เคยเปี่ยมด้วยความหม่องเริ่มรู้สึกท้อแท้บรรยากาศในออฟฟิศเงียบงันจนเกือบอึดอัดอนงเดินเข้ามาในห้องประชุมที่ทีมงานกำลังนั่งพูดคุยกันด้วยสีหน้าที่เครียดเธอยิ้มบางๆแล้วกล่าวพวกเราทำเต็มที่แล้วแต่ความผิดพลาดก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะคะเธอวางแผนที่จะลงมือแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองในเย็นวันเดียวกันอนงชวนเกดไปนั่งร้านคาเฟ่ใกล้ออฟฟิศเพื่อปรึกษาเรื่องที่เกิดขึ้นเกดดูเอกสารฟีดแบ็กจากผู้ใช้งานอย่างละเอียดก่อนจะพูดขึ้นปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวฟีเจอร์ค่ะมันมีประโยชน์จริงๆแต่เราอาจไม่ได้สื่อสารให้ชัดเจนพอว่าผู้ใช้จะได้อะไรจากมันเกดชี้จุดที่ควรปรับปรุงอนงฟังอย่างตั้งใจพร้อมจดบันทึกงั้นเรามาเริ่มต้นใหม่กันนะคะฉันเชื่อว่าพวกเรายังมีโอกาสทำให้ดีขึ้นอนงตอบด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นวันต่อมาเกดจัดเวิร์กช็อปเล็กๆกับทีมงานเธอสอนเทคนิคการทำความเข้าใจผู้ใช้งานและการวางแผนการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพอนงและเกดร่วมกันปรับปรุงฟีเจอร์ใหม่และเพิ่มคำแนะนำในการใช้งานอย่างละเอียดพร้อมปล่อยแคมเปญการตลาดที่อธิบายถึงประโยชน์ของฟีเจอร์ในรูปแบบที่ง่ายต่อการเข้าใจเมื่อฟีเจอร์ถูกปรับปรุงและเปิดตัวอีกครั้งเสียงตอบรับกลับมาดีเกินคาดผู้ใช้งานเริ่มชื่นชมในความใส่ใจและความโปร่งใสของทีมงานในคืนวันฉลองความสำเร็จอนงพูดกับเกดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนถ้าไม่มีคุณฉันคงไม่รู้จะจัดการเรื่องนี้ยังไงคุณเก่งจริงๆนะคะเกดหัวเราะเบาๆก่อนตอบแต่ถ้าไม่มีคุณฉันก็คงไม่มีแรงผลักดันที่จะพยายามขนาดนี้เหมือนกันสายตาของทั้งสองสบกันอย่างอบอุ่นแม้ในยามล้มเหลวพวกเธอก็ได้เรียนรู้ที่จะก้าวต่อไปด้วยกันและทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งยิ่งขึ้นด้วยความช่วยเหลือจากนักลงทุนที่เกตดึงเข้ามาบันไดเศรษฐีได้รับโอกาสเปิดตัวในประเทศเพื่อนบ้านความท้าทายใหม่ครั้งนี้ทำให้อนงและเกตต้องเดินทางไปสำรวจตลาดต่างประเทศเป็นครั้งแรกพวกเธอเริ่มต้นที่ประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่หลากหลายระหว่างการเดินทางอนงและเกตมีโอกาสสัมผัสชีวิตที่แตกต่างออกไปพวกเธอได้พูดคุยกับผู้คนในชุมชนท้องถิ่นศึกษาความต้องการและปัญหาด้านการเงินของคนในพื้นที่ซึ่งนำมาปรับใช้กับแอปพลิเคชันของพวกเธอคืนหนึ่งหลังจากวันที่เหนื่อยล้าทั้งสองเลือกพักที่รีสอร์ทเล็กๆริมแม่น้ำเกตนั่งมองวิวทิวทัศน์ยามค่ำคืนพลางดื่มชาชั้นดีที่พนักงานเตรียมไว้อนงเดินถือถ้วยชาอีกใบมานั่งข้างๆคุณดูเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ค่ะอนงถามพร้อมยื่นถ้วยชาให้เก
เกดยิ้มเล็กน้อยก่อนตอบฉันแค่คิดว่าเรามาไกลขนาดนี้ได้ยังไงกันนะ ตั้งแต่วันที่เราเจอกันในงานสัมมนาอนงหัวเราะเบาๆคงเป็นเพราะคุณเกดไม่ยอมปล่อยให้ฉันล้มกลางทางละมั้งคะ เกดหันมามองอนงด้วยสายตาที่อ่อนโยนแต่คุณก็เป็นแรงบันดาลใจให้ฉันเหมือนกันนะรู้ไหมว่าฉันไม่เคยมีใครที่ทำให้ฉันอยากพยายามเพื่ออนาคตขนาดนี้มาก่อนอนงหัวเราะเบาๆและพูดล้อเลียนนี่คุณเกดกำลังสารภาพความในใจอยู่หรือเปล่าคะเกดหลุดหัวเราะเช่นกันก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงจริงจังอาจจะใช่ค่ะเธอหันไปสบตาอนงที่กำลังมองมาด้วยรอยยิ้มบรรยากาศเงียบสงบในยามค่ำคืนทำให้ช่วงเวลานี้มีเพียงพวกเธอและความรู้สึกที่ไม่มีคำพูดใดจะบรรยายอนงขยับเข้าไปใกล้และเอ่ยเบาๆถ้างั้นฉันก็คงต้องบอกคุณว่าฉันเองก็รู้สึกแบบเดียวกันทั้งสองคนใช้เวลาช่วงค่ำพูดคุยเรื่องชีวิตความฝันและความหวังสำหรับอนาคตแม้การเดินทางครั้งนี้จะเต็มไปด้วยงานหนักและความท้าทายแต่ความสัมพันธ์ของพวกเธอกลับยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเมื่อหัวใจสองดวงพบว่าพวกเธอคือคนที่ใช่สำหรับกันและกันเมื่อแอปพลิเคชันบันไดเศรษฐีเริ่มประสบความสำเร็จในตลาดต่างประเทศความกดดันต่อทีมงานและผู้บริหารก็เพิ่มขึ้นอย่างมากอนงและเกดเริ่มมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเกี่ยวกับทิศทางของบริษัทอนงอยากขยายบริการเพิ่มเติมด้วยฟีเจอร์ใหม่ที่ทันสมัยแต่เกดกังวลเรื่องความเสี่ยงและต้องการพัฒนาฟีเจอร์เดิมให้สมบูรณ์แบบก่อนถ้าเราไม่เริ่มทำตอนนี้คู่แข่งก็จะแซงหน้าเราไปอนงพูดด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความมุ่งมั่นแต่ถ้าเราเร่งเกินไปมันอาจทำให้เราพลาดจุดสำคัญที่ผู้ใช้งานต้องการจริงๆเกดตอบกลับด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบบรรยากาศในห้องประชุมเริ่มตึงเครียดทุกสายตาจับจ้องมาที่พวกเธอความเงียบแทรกเข้ามาระหว่างที่ทั้งคู่จ้องหน้ากันด้วยความไม่พอใจอนงตัดสินใจออกจากห้องประชุมทันทีโดยไม่พูดอะไรเพิ่มเติมคืนนั้นอนงนั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศจนดึกดื่นเกดเข้ามาหาเธอพร้อมกับแก้วกาแฟร้อนในมือขอโทษที่ฉันทำให้บรรยากาศในทีมเสียเกดเริ่มต้นบทสนทนาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงอนงเงยหน้าขึ้นมองและยิ้มบางๆฉันก็ขอโทษเหมือนกันค่ะบางทีฉันอาจจะดื้อเกินไปเกดนั่งลงข้างๆอนงทั้งสองคนเริ่มพูดคุยกันอย่างเปิดใจพวกเธอแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและพยายามหาจุดสมดุลที่ทั้งสองฝ่ายพอใจคุณรู้ไหมว่าฉันไม่เคยเจอใครที่ทำให้ฉันตั้งคำถามกับตัวเองได้ขนาดนี้เกดพูดพร้อมมองตรงไปที่อนงหัวเราะเบาๆแล้วนั่นเป็นข้อดีหรือข้อเสียคะเกดยิ้มและตอบมันคือข้อดีค่ะเพราะคุณทำให้ฉันอยากเป็นคนที่ดีขึ้นการพูดคุยครั้งนั้นไม่เพียงแต่ช่วยแก้ไขความขัดแย้งแต่ยังทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเธอลึกซึ้งยิ่งขึ้นอนงและเกดต่างรู้ว่าแม้จะมีความเห็นที่แตกต่างแต่สิ่งสำคัญคือการยอมรับและสนับสนุนกันในทุกก้าวของการเดินทางร่วมกันในขณะที่ทุกอย่างกำลังไปได้ดีทีมงานของบันไดเศรษฐีกลับต้องพบกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อพิมพ์สาวนักพัฒนาซอฟต์แวร์ผู้เป็นเสาหลักด้านเทคนิคของทีมประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์และเสียชีวิตทันทีข่าวนี้ทำให้ทุกคนในทีมตกอยู่ในความโศกเศร้าโดยเฉพาะอนงและเกดที่รู้สึกเหมือนสูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปเกดเป็นคนแรกที่เสนอให้จัดกิจกรรมรำลึกเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสแสดงความอาลัยและเก็บเกี่ยวแรงบันดาลใจจากชีวิตของพิมพ์ซึ่งเป็นคนที่ทำงานด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นเสมอในวันกิจกรรมรำลึกอนงขึ้นพูดต่อหน้าทีมงาน
และครอบครัวของพิมไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานแต่เธอคือแรงบันดาลใจให้เราทุกคนฉันอยากให้เราจำเธอในฐานะคนที่มุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆเกรดเสริมด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกพิมเคยพูดกับฉันว่าเธออยากเห็นแอปพลิเคชันของเราเปลี่ยนชีวิตคนจริงๆเราควรทำสิ่งนั้นให้สำเร็จเพื่อเป็นเกียรติแก่เธอหลังจากกิจกรรมทุกคนในทีมกลับมาทบทวนเป้าหมายของตัวเองอีกครั้งอนงและเกรดเริ่มต้นการพูดคุยเกี่ยวกับการทำงานอย่างสมดุลเพื่อให้ทุกคนมีเวลาให้กับชีวิตส่วนตัวมากขึ้นพร้อมกับปรับแผนงานใหม่ที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของทีมงานคืนหนึ่งอนงและเกรดนั่งคุยกันที่ระเบียงออฟฟิศหลังจากที่ทีมงานกลับไปหมดแล้วบางครั้งฉันก็รู้สึกผิดที่พวกเราทำงานกันหนักจนลืมดูแลคนรอบข้างอนงพูดพร้อมกับถอนหายใจเราอาจจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้ในอดีตเกรดตอบแต่เราสามารถทำให้อนาคตดีกว่าเดิมได้อนงหันไปมองเกรดที่นั่งอยู่ข้างๆและยิ้มบางๆขอบคุณที่อยู่ข้างฉันเสมอคุณทำให้ฉันรู้ว่าการมีใครสักคนคอยสนับสนุนมันสำคัญแค่ไหนความสูญเสียครั้งนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนมุมมองของทั้งคู่แต่ยังช่วยให้พวกเธอแข็งแกร่งขึ้นพร้อมที่จะสร้างสิ่งที่ดียิ่งกว่าเพื่อเก็บรักษาความทรงจำของพิมและเพื่ออนาคตของทีมบันไดเศรษฐีหลังเหตุการณ์สูญเสียพลังใจที่อนงและเกรดมอบให้กันกลายเป็นเครื่องหลอมรวมความสัมพันธ์ของพวกเธอให้ลึกซึ้งขึ้นเกรดเริ่มเปิดใจเกี่ยวกับอดีตที่เธอเคยปกปิดไว้มาตลอดหลายปีเธอเล่าเรื่องครอบครัวที่ไม่สนับสนุนความฝันของเธอและความกลัวที่จะสูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิตอนงรับฟังอย่างตั้งใจและส่งสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจกลับไปฉันไม่เคยบอกใครมาก่อนเรื่องนี้เกรดพูดเบาๆขณะที่นั่งข้างอนงที่ริมหน้าต่างออฟฟิศแสงไฟในเมืองสะท้อนผ่านกระจกเข้ามาเป็นประกายคุณไม่จำเป็นต้องเก็บมันไว้คนเดียวอีกต่อไปอนงตอบพร้อมจับมือของเกรดไว้อย่างแนบแน่นฉันอยู่ตรงนี้และฉันจะอยู่ข้างคุณเสมอเกรดยิ้มออกมาทั้งน้ำตาก่อนที่เธอจะค่อยๆขยับเข้าใกล้อนงราวกับความรู้สึกในใจที่เธอเก็บซ่อนไว้กำลังพังทลายลงอนงองค์เกรดด้วยสายตาที่อบอุ่นและทั้งสองคนค่อยๆขยับเข้าหากันความใกล้ชิดนี้ไม่ใช่เพียงแค่การปลอบโยนแต่เป็นการแสดงออกถึงความรักที่พวกเธอมีต่อกันมาโดยตลอดในคืนนั้นหลังจากที่พวกเธอกลับมาที่บ้านพักที่ใช้ร่วมกันระหว่างทำงานโปรเจกต์เกรดทำอาหารง่ายๆขณะที่อนงจัดโต๊ะทั้งสองคนหัวเราะและหยอกล้อกันในบรรยากาศที่ผ่อนคลายคุณเคยคิดไหมว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เกรดถามพร้อมรินไวน์ลงในแก้วของอนงบางทีฉันอาจจะไม่คิดแต่ฉันรู้สึกมาตลอดว่าคุณเป็นคนสำคัญอนงตอบก่อนจะยกแก้วขึ้นชนกับเกรดช่วงเวลานั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและการยอมรับซึ่งกันและกันหลังจากอาหารค่ำทั้งสองนั่งเคียงข้างกันที่โซฟาเกรดวางศีรษะลงบนไหล่ของอนงและกระซิบเบาๆขอบคุณที่ทำให้ฉันกล้าเปิดใจขอบคุณที่รักฉันในแบบที่ฉันเป็นอนงกอดเกรดไว้แน่นตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงฉันจะอยู่ข้างคุณเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคืนที่เต็มไปด้วยความรู้สึกนั้นไม่เพียงแต่ตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นของทั้งคู่แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตรักที่พวกเธอพร้อมจะเดินไปด้วยกันในทุกสถานการณ์หลังจากวางแผนกันอย่างเข้มข้นทีมบันไดเศรษฐีได้ตัดสินใจเพิ่มฟีเจอร์ AI ที่ล้ำสมัยซึ่งสามารถวิเคราะห์พฤติกรรมทางการเงินของผู้ใช้แบบเรียลไทม์ฟีเจอร์นี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถจัดการการเงินได้ดีขึ้นแต่ยังเสนอคำแนะนำเฉพาะบุคคลที่เหมาะสมกับเป้าหมายชีวิตของแต่ละคนท
ถ้าเราทำสำเร็จมันจะเปลี่ยนวิธีการบริหารการเงินส่วนบุคคลไปตลอดกาลอนงพูดขึ้นระหว่างประชุมทีมพนักงานทุกคนในห้องต่างรับรู้ถึงความมุ่งมั่นในเสียงของเธอในขณะเดียวกันเกตต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหญ่เมื่อเธอพยายามโน้มน้าวนักลงทุนให้สนับสนุนโครงการนี้เธอนัดพบกับนักลงทุนในงานเลี้ยงสำคัญแต่ระหว่างการนำเสนอกลับถูกซักถามอย่างหนักเกี่ยวกับความเสี่ยงของการใช้ AI คุณมั่นใจได้อย่างไรว่าเทคโนโลยีนี้จะไม่สร้างผลกระทบที่ไม่คาดคิดนักลงทุนคนหนึ่งถามด้วยน้ำเสียงสงสัยเกตยิ้มบางๆก่อนตอบด้วยความมั่นใจเพราะเรามีทีมที่ทุ่มเทและใส่ใจทุกกระบวนการเราไม่ได้แค่พัฒนาเทคโนโลยีแต่เราพัฒนามันเพื่อช่วยเหลือผู้คนจริงๆอนงและทีมพัฒนาทำงานหนักตลอดสัปดาห์เพื่อสร้างฟีเจอร์ให้เสร็จทันกำหนดบางคืนพวกเขาต้องนอนที่ออฟฟิศอนงมักจะเห็นเกศแวะเข้ามาหาพร้อมอาหารหรือกาแฟแม้เธอจะยุ่งกับการเจรจาแต่ก็ไม่เคยลืมดูแลทีมพักบ้างเถอะค่ะคุณทำงานหนักเกินไปแล้วเกตพูดพร้อมยื่นชาสมุนไพรให้อนงในช่วงดึกคืนหนึ่งคุณเองก็เหมือนกันนะอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่าคุณวิ่งไปกี่ที่วันนี้อนงตอบกลับด้วยรอยยิ้มเหนื่อยๆก่อนจะรับชามาดื่มวันเปิดตัวฟีเจอร์ AI มาถึงความกดดันและความตื่นเต้นลอยอยู่ในอากาศทีมงานต่างจับจ้องหน้าจอขณะที่จำนวนผู้ดาวน์โหลดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเสียงแจ้งเตือนจากแอปดังขึ้นต่อเนื่องเราทำได้เสียงเฮดังขึ้นทั่วออฟฟิศเมื่อรีวิวจากผู้ใช้งานเริ่มเข้ามาทุกคนต่างแสดงความยินดีแต่สำหรับอนงและเกตความสำเร็จครั้งนี้เป็นเพียงก้าวหนึ่งของการเดินทางที่ยาวนานในค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองเกตหันไปหาอนงที่กำลังยิ้มกว้างในวงล้อมของทีมงานเธอเดินเข้าไปใกล้และกระซิบเบาๆฉันภูมิใจในตัวคุณมากอนงหันมามองด้วยความอบอุ่นก่อนตอบเราทำมันด้วยกันค่ะคุณก็สำคัญไม่แพ้กันค่ำคืนนั้นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและคำขอบคุณทั้งสองคนรู้ดีว่าแม้จะมีอุปสรรคมากมายรออยู่ข้างหน้าแต่ตราบใดที่พวกเธอยังมีกันและกันทุกสิ่งก็เป็นไปได้เสมอการเติบโตอย่างรวดเร็วของบันไดเศรษฐีทำให้บริษัทใหญ่ในอุตสาหกรรมฟินเทคเริ่มจับตามองและไม่นานนักก็เกิดข่าวลือแพร่สะพัดในสื่อสังคมออนไลน์กล่าวหาว่าแอปมีช่องโหว่ด้านความปลอดภัยและบางส่วนยังบิดเบือนความจริงเกี่ยวกับวิธีการดำเนินธุรกิจของพวกเธออนงรู้สึกเครียดเป็นพิเศษเมื่อเห็นความคิดเห็นเชิงลบที่เริ่มสะสมมากขึ้นในหน้าโซเชียลของแอปเกตที่คุ้นเคยกับความกดดันในโลกการลงทุนเข้ามาให้กำลังใจและช่วยกันวางแผนรับมือเราต้องตั้งสติและใช้ข้อเท็จจริงตอบโต้ไม่ใช่อารมณ์เกตกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นทีมงานตัดสินใจเปิดแถลงข่าวโดยเน้นถึงความโปร่งใสอนงขึ้นเวทีพร้อมกับเกตทั้งสองแบ่งปันรายละเอียดเกี่ยวกับมาตรการความปลอดภัยของแอปและย้ำถึงความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อผู้ใช้งานทุกคนบันไดเศรษฐีไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อผลกำไรอย่างเดียวแต่เพื่อช่วยให้ผู้คนมีชีวิตที่มั่นคงเราเชื่อในความซื่อสัตย์และการทำสิ่งที่ถูกต้องอนงกล่าวขณะสบตาผู้สื่อข่าวแม้สถานการณ์ดูเหมือนจะคลี่คลายแต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยแรงกดดันจากทั้งภายนอกและภายในทีมงานบางคนเริ่มตั้งคำถามถึงความมั่นคงของบริษัทและมีการลาออกของพนักงานบางส่วนอนงพยายามปลอบใจทีมที่เหลือขณะที่เกตทำหน้าที่เป็นผู้พูดคุยกับนักลงทุนเพื่อรักษาความเชื่อมั่นในช่วงค่ำคืนหนึ่งหลังวันประชุมที่ยาวนานอนงนั่งอยู่ที่ระเบียงออฟฟิศมองท้องฟ้าที่มืดสนิทเกตเดินมาหาพร้อมแก้วชาในมือ2 ใบ
ดื่มหน่อยค่ะคุณต้องพักบ้างเกดยื่นแก้วชาให้อีกฝ่ายอนงยิ้มบางๆรับชาไว้ก่อนพูดขึ้นฉันกลัวว่าเราจะเสียทุกอย่างที่สร้างมาถ้ามันไปไม่รอดเกดนั่งลงข้างๆก่อนจับมืออนงแน่นเราอาจจะล้มบ้างแต่ฉันเชื่อในตัวคุณและฉันจะไม่ยอมให้คุณเดินผ่านเรื่องนี้คนเดียวคำพูดของเกดทำให้อนงรู้สึกอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาดเธอหันไปมองเกดด้วยรอยยิ้มเศร้าๆขอบคุณนะเกดฉันโชคดีที่มีคุณการเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไม่คาดคิดครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ทีมต้องเรียนรู้ที่จะยืนหยัดในช่วงเวลายากลำบากก่อแต่ยังทำให้อนงและเกดเข้าใจว่าการร่วมมือกันด้วยความซื่อสัตย์และเชื่อมั่นในกันและกันคือเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเธอหลังจากผ่านวิกฤตที่ทำให้บริษัทต้องพิสูจน์ตัวเองเกดเริ่มต้นการประชุมเช้าวันหนึ่งด้วยแนวคิดใหม่ที่ทำให้ทุกคนในห้องประชุมประหลาดใจเราไม่ได้แค่สร้างแอปเพื่อการเงินส่วนบุคคลเราสามารถสร้างอนาคตให้กับชุมชนที่ต้องการความช่วยเหลือได้ด้วยเกดกล่าวพร้อมฉายภาพโครงการที่เธอเตรียมมาเธอเสนอให้บริษัทจัดตั้งกองทุนเพื่อสนับสนุนการศึกษาและการอบรมด้านการเงินสำหรับเยาวชนในชุมชนที่ขาดโอกาสโดยใช้ส่วนหนึ่งของรายได้จากแอปบันไดเศรษฐีอนงฟังด้วยความสนใจก่อนจะยิ้มและพยักหน้าเห็นด้วยฉันเชื่อว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้จริงๆนี่คือสิ่งที่ฉันใฝ่ฝันมาตลอดอนงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นทีมงานทั้งหมดเห็นด้วยกับไอเดียนี้และเริ่มต้นวางแผนการดำเนินโครงการเกดรับหน้าที่เจรจากับพันธมิตรและองค์กรภายนอกเพื่อสร้างเครือข่ายสนับสนุนในขณะที่อนงดูแลด้านเทคนิคโดยเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ในแอปที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถบริจาคเข้ากองทุนได้ง่ายขึ้นวันเปิดตัวโครงการจัดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่ชนบทอนงและเกดเดินทางไปร่วมงานด้วยกันเด็กๆและผู้ปกครองต่างรอคอยอย่างตื่นเต้นเมื่อถึงเวลาอนงขึ้นพูดบนเวทีด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อแจกเงินหรือสิ่งของแต่เรามาที่นี่เพื่อมอบโอกาสและฉันเชื่อว่าความรู้คือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกอนาคตของพวกคุณทุกคนหลังงานเลิกเกดพาอนงเดินชมหมู่บ้านเล็กๆที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของชาวบ้านท้องฟ้ายามเย็นเป็นสีทองส่องประกายเกดมองอนงที่กำลังพูดคุยกับเด็กๆด้วยท่าทางเป็นกันเองฉันรู้ว่าคุณจะทำสิ่งนี้ได้ดีเกดพูดขึ้นขณะส่งสายตาอบอุ่นไปหาอนงหันมายิ้มเพราะฉันมีคุณคอยอยู่ข้างๆไงล่ะความคิดริเริ่มนี้ไม่เพียงแต่ได้รับเสียงชื่นชมจากสังคมแต่ยังสร้างความเชื่อมั่นในบริษัทมากขึ้นนักลงทุนเริ่มเห็นถึงความมุ่งมั่นในการสร้างผลกระทบเชิงบวกระยะยาวขณะที่ทีมงานรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้การเดินทางครั้งนี้ทำให้อนงและเกดเข้าใจว่าความยั่งยืนไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขแต่คือการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในหัวใจของผู้คนหลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากและร่วมสร้างความสำเร็จมากมายอนงและเกดเริ่มแสดงความรักต่อกันในแบบที่คนรอบข้างเริ่มสังเกตเห็นบางครั้งเป็นการมองตากันด้วยความห่วงใยบางครั้งเป็นรอยยิ้มเล็กๆระหว่างการประชุมหรือแม้แต่การส่งกาแฟที่มีข้อความเขียนด้วยลายมือว่าอย่าลืมพักผ่อนนะให้กันทีมงานเริ่มพูดคุยกันในเชิงล้อเลียนบ้างขณะเดียวกันบางคนก็แสดงความกังวลว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวของพวกเธออาจส่งผลกระทบต่อเป้าหมายและการทำงานของบริษัทวันหนึ่งในระหว่างการประชุมทีมเพื่อวางแผนกลยุทธ์ใหม่เกดและอนงตัดสินใจเผชิญหน้ากับเรื่องนี้อย่างเปิดเผย
พวกเรารู้ว่าบางคนอาจรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเราอนงเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงเกรดเสริมด้วยรอยยิ้มที่สงบนิ่งแต่เราอยากให้ทุกคนรู้ว่าความสัมพันธ์ของเราไม่มีทางทำให้เป้าหมายของบริษัทหรือการทำงานของพวกเราลดลงพวกคุณคือทีมที่เราให้ความสำคัญที่สุดมีความเงียบเกิดขึ้นชั่วครู่ก่อนที่หนึ่งในทีมงานจะพูดขึ้นมาพวกเรากังวลเพราะเรารักบริษัทนี้และไม่อยากให้มีปัญหาแต่วิธีที่คุณสองคนจัดการทุกเรื่องที่ผ่านมาทำให้เราเชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะไปได้ด้วยดีอนงและเกดหันมายิ้มให้กันก่อนที่อนงจะพูดต่อขอบคุณที่ไว้ใจเราสัญญาว่าจะไม่ให้ความสัมพันธ์ส่วนตัวมากระทบกับการทำงานของเราและจะทำให้บันไดเศรษฐีก้าวไปข้างหน้าอย่างแข็งแรงยิ่งขึ้นหลังจากการพูดคุยทุกคนในทีมดูผ่อนคลายมากขึ้นและความสัมพันธ์ในที่ทำงานกลับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นทีมงานยังเริ่มสนับสนุนพวกเธอในมุมที่อบอุ่นเช่นการแซวอย่างน่ารักหรือการทำเซอร์ไพรส์เล็กๆให้ในวันเกิดของแต่ละคนในตอนเย็นของวันนั้นอนงและเกดนั่งคุยกันที่ระเบียงสำนักงานชมท้องฟ้าที่เปลี่ยนเป็นสีส้มทองวันนี้คุณพูดได้ดีมากเกดกล่าวขณะหันไปหาอนงก็มีคุณคอยอยู่ข้างๆไงอนงตอบพร้อมรอยยิ้มก่อนที่ทั้งสองจะจับมือกันแน่นพวกเธอรู้ว่าความรักและการทำงานสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุลหากพวกเธอมีความจริงใจต่อกันและทุกคนรอบตัวและความสัมพันธ์ครั้งนี้กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้พวกเธอเติบโตทั้งในฐานะคู่รักและในฐานะผู้นำทีมที่แข็งแกร่งเมื่อบันไดเศรษฐีได้รับการยอมรับในระดับสากลอนงและเกดได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรในงานสัมมนาด้านฟินเทคระดับโลกที่จัดขึ้นในนิวยอร์กทั้งสองรู้สึกตื่นเต้นแต่ก็กดดันเพราะนี่คือโอกาสที่จะได้แสดงให้โลกเห็นถึงความสำเร็จและแนวคิดที่พวกเธอเชื่อมั่นมาโดยตลอดในวันที่งานเริ่มต้นห้องประชุมเต็มไปด้วยผู้เข้าร่วมจากทั่วโลกทั้งสองเดินขึ้นเวทีด้วยความมั่นใจขณะที่เกดรับหน้าที่เริ่มต้นการบรรยายอนงใช้เวลานั้นเพื่อมองไปที่ผู้ชมเธอเห็นทั้งความสนใจและความคาดหวังที่เปล่งประกายในดวงตาของพวกเขาความสำเร็จของบันไดเศรษฐีไม่ได้มาจากเทคโนโลยีล้ำยุคเพียงอย่างเดียวเกดเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่มันมาจากความเข้าใจที่แท้จริงในความต้องการของผู้คนและการร่วมมือของทีมที่เชื่อมั่นในเป้าหมายเดียวกันเธอเล่าเรื่องเบื้องหลังการพัฒนาฟีเจอร์ AI ที่ช่วยให้ผู้ใช้บริหารการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพและกล่าวถึงช่วงเวลาที่พวกเธอเผชิญกับความล้มเหลวแต่ยังคงเดินหน้าต่อไปด้วยความมุ่งมั่นเมื่อถึงคราวของอนงเธอเลือกพูดถึงเรื่องราวที่ลึกซึ้งกว่าความสำเร็จนี้ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขหรือการดาวน์โหลดแอปแต่เป็นการสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคนอนงกล่าวด้วยน้ำเสียงอบอุ่นเราได้รับข้อความจากผู้ใช้งานหลายคนที่บอกว่าแอปของเราไม่เพียงช่วยพวกเขาออมเงินแต่ยังช่วยให้พวกเขามีเป้าหมายในชีวิตอนงหันไปยิ้มให้เกดก่อนพูดต่อและฉันก็อยากขอบคุณคนคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างฉันในทุกช่วงเวลาทั้งในวันที่เราประสบความสำเร็จและวันที่เราเกือบจะล้มเหลวเกดหันมามองอนงด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักก่อนจะจับมือเธอแน่นอนงกับฉันไม่ได้เป็นแค่หุ้นส่วนทางธุรกิจเกดกล่าวต่อผู้ฟังแต่เรายังเป็นคู่ชีวิตที่เชื่อมั่นในกันและกันความเชื่อมั่นนี้เป็นพลังที่ทำให้เราก้าวผ่านทุกอุปสรรคและสร้างบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเองเสียงปรบมือกึกก้องขึ้นเมื่อทั้งสองโค้งคำนับและเดินลงจากเวทีในค่ำคืนนั้นพวกเธอใช้เวลาที่เหลือเดินเล่นในนิวยอร์กซิตี้พูดคุยถึงอนาคต
และฝันที่ยังรอให้พวกเธอทำให้เป็นจริงวันนี้คุณยอดเยี่ยมมากนะอนงกล่าวขณะที่เกตมองท้องฟ้าที่มีแสงไฟจากตึกสูงสะท้อนอยู่ฉันว่าคุณต่างหากที่ทำให้วันนี้พิเศษเกตตอบพร้อมกับยิ้มและทั้งสองก้าวเดินไปด้วยกันอย่างมั่นคงในเส้นทางที่พวกเธอร่วมสร้างขึ้นในวันเปิดตัวสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพอาคารสูงตระหง่านสะท้อนแสงแดดยามเช้าอนงและเกตเดินเคียงข้างกันในโถงใหญ่ที่ประดับด้วยภาพถ่ายและคำขวัญของทีมงานตลอดเส้นทางแห่งความสำเร็จคิดถึงตอนเราเริ่มทำแอปแรกๆไหมคะอนงยิ้มบางๆพลางมองรอบตัวจำได้สิคะตอนนั้นคุณมั่นใจเหลือเกินว่าเราจะรวยจากฟีเจอร์ที่ไม่มีใครเข้าใจเกตตอบพร้อมเสียงหัวเราะแผ่วเบาก็ยังดีที่มีคนเข้าใจในที่สุดอย่างคุณไงคะอนงหยอกกลับเกตหัวเราะก่อนจะหยุดเดินแล้วหันมามองหน้าอนงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นรู้ไหมอนงฉันภูมิใจในตัวคุณมากไม่ใช่แค่เรื่องงานแต่ทุกอย่างที่คุณทำทุกอย่างที่คุณเป็นอนงยิ้มกว้างขึ้นขยับเข้าไปจับมือเกตแน่นและฉันก็ภูมิใจที่มีคุณอยู่เคียงข้างไม่ว่าต่อจากนี้เราจะเจออะไรก็เถอะฉันเชื่อว่าเราจะผ่านมันไปด้วยกันทั้งสองเดินออกไปยังระเบียงชั้นบนสุดซึ่งสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความหวังอนงหันมามองเกตอีกครั้งพร้อมสายตาขี้เล่นว่าแต่คุณคิดว่าเราได้ขึ้นปกนิตยสารธุรกิจเพราะความสามารถหรือเพราะความสวยของคุณคะอนงพูดพลางหัวเราะเกตแกล้งทำหน้าจริงจังอาจจะทั้งสองอย่างแต่ถ้าให้เลือกฉันว่าคงเพราะความสวยของคุณมากกว่าเสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังก้องไปทั่วระเบียงก่อนที่พวกเธอจะหันมามองกันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความหวังสำหรับอนาคตพร้อมสำหรับก้าวต่อไปไหมคะอนงถามเกตพยักหน้าพร้อมเสมอค่ะตราบใดที่มีกันและกันและนี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ของการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดสำหรับทั้งสองคนทั้งในชีวิตและความรักที่พวกเธอร่วมกันสร้างขึ้นจากศูนย์ไปสู่ความสำเร็จระดับโลกในวันที่ฝันดูไกลเกินไปบนทางข้างหน้ามีแต่ความหวั่นไหวจนวันที่เธอเดินเข้ามาให้รู้ว่าโลกนี้มีแสงไฟมือที่เธอจับไว้ไม่ปล่อยให้ฉันลงคำพูดที่เธอสื่อส่งเปลี่ยนทุกความกลัวเป็นพลังก้าวรักสร้างฝันไปด้วยกันทุกก้าวไม่มีเส้นทางใดจะยาวเกินใจที่เราแบ่งปันก้าวรักสร้างฝันเพราะเธอคือแสงตะวันที่ทำให้ทุกคืนมืดมัวเปลี่ยนเป็นเช้าแห่งความหวังทุกอุปสรรคที่เราเจอกลายเป็นเรื่องเล่าในวันพรุ่งนี้ฝันที่ใหญ่ขึ้นทุกทีแค่มีเธออยู่ข้างกันตรงนี้หัวใจที่เต็มด้วยรักพร้อมเดินต่อไปไกลแสนไกลทุกบทเรียนและความตั้งใจเขียนเส้นทางนี้ด้วยกันก้าวรักสร้างฝันไปด้วยกันทุกก้าวไม่มีเส้นทางใดจะยาวเกินใจที่เราแบ่งปันก้าวรักสร้างฝันเพราะเธอคือแสงตะวันที่ทำให้ทุกคืนมืดมัวเปลี่ยนเป็นเช้าแห่งความหวังคู่หวัง เคยคิดฝันว่าจะเจอ
ใครที่เหมือนเธอในโลกที่เคยสั่นคลอนกลายเป็นที่ที่ฉันอยากอยู่ก้าวรักสร้างฝันไปด้วยกันทุกก้าวไม่มีเส้นทางใดจะยาวเกินใจที่เราแบ่งปันก้าวรักสร้างฝันเพราะเธอคือแสงตะวันที่ทำให้ทุกคืนมืดมัวเปลี่ยนเป็นเช้าแห่งความหวังเธอคือฝันฉันคือเธอเราจะก้าวไปด้วยกันเสมอ